ต่อจากนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์ความสำเร็จครับทุกท่านเคยได้ยินเรื่องของ growth mindset grit หรือที่เราเรียกกันว่าความทรหดไหมครับผมเข้าใจครับว่าทุกท่านเชื่อตรงกันว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องมี growth mindset ต้องมี grit แต่ในยุคสมัยนี้ครับเท่านั้นมันไม่พอครับซึ่งนี่คือสิ่งที่เราจะมาพูดกันในเอพิโซดนี้ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับบางครั้งชีวิตก็จะส่งโจทย์ยากๆมาให้ถูกต้องไหมครับบางครั้งคุณอยากมีอิสรภาพในชีวิตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างวินัยตัวเองขึ้นมาอย่างไรถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้เราขอแนะนำโปรสุดพิเศษครับ Bundle Deal สมัคร2สัมมนาคู่กัน Emperor of Life และ Self Discipline Mastery รับส่วนลดบัตรละ 15% ทันทีครับไม่จำกัดว่าจะเลือกบัตร Silver หรือบัตร Gold และจำกัดสิทธิ์สำหรับ49ที่นั่งเท่านั้นนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @thelibrary หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับหากคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้คุณก็ควบคุมผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตได้เช่นกันและเวลามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระผมอยากให้ทุกท่านลองนึกถึงภาพความสำเร็จที่มักจะถูกพูดถึงในยุคสมัยใหม่คุณต้องอดทนคุณต้องอึดคุณต้องแลกมาด้วยความเข้มแข็งที่หยาบกระด้างจนทำให้เกิดอคติที่เรียกว่า survivorship bias เราจะเห็นในสื่อใช่ไหมครับถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณต้องแลกเวลานอนคุณจะต้องทำงานให้หนักมากๆมันก็อาจจะไม่ได้ผิดไปทั้งหมดแต่ในขณะเดียวกันเรามาลองดูในอีกบริบทหนึ่งครับเรามาตั้งคำถามแบบนี้กันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่มันหนักหนาสาหัสเหมือนที่สื่อกำลังประโคมเราผมจะยังไม่มีคำตอบนี้ให้ทุกท่านนะครับเพียงแค่ว่าเราจะมาดูกรณีศึกษาและเราจะมาดูหลักการกันมาเริ่มกันแบบนี้ครับในวันที่19พฤษภาคมปี2018สมาชิกทีมอเมริกันฟุตบอลของมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ต้องทำการฝึกซ้อมด้วยการวิ่งระยะสั้น110หลา10รอบจุดประสงค์ก็เพื่อฝึกฝนร่างกายครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับจอร์แดนแมกนานักกีฬาวัย19ปีในระหว่างการฝึกซ้อมนั้นเริ่มมีอาการอ่อนล้าอย่างรุนแรงแมกแนงอตัวลงต่ำและเป็นตะคริวครับในเวลานั้นเองบรรดาโค้ชและผู้ฝึกนักกีฬาก็เริ่มมากระตุ้นเขาพยายามที่จะทำให้เขากลับเข้ามาการฝึกซ้อมได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโค้ชบอกว่าแบกไอ้หมอนั่นขึ้นมาแล้วก็พามันวิ่งข้ามไปจนกระทั่งเวลาผ่านไป34นาทีครับจอร์แดนแมกแนวิ่งครบจนถึงรอบสุดท้ายจนกระทั่งเขาเป็นลมแดดครับเขาเพิ่งมารู้ว่าเป็นโรคลมแดดกับอีก28นาทีหลังจากที่วิ่งเสร็จรถพยาบาลก็เพิ่งมารับนั่นหมายความว่าเป็นเวลา1ชั่วโมงครึ่งหลังจากที่แมกแนเป็นตะคริวแล้วเพิ่งจะถึงมือแพทย์จนสุดท้ายเด็กหนุ่มวัย19คนนี้ครับเสียชีวิตนี่คือกรณีศึกษาที่1นะครับกรณีศึกษาที่2บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งให้พนักงานทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่จะสร้างความก้าวหน้าเหนือกว่าคู่แข่งทุกคนทำงานอย่างหนักทุกคนเคร่งเครียดกับผลลัพธ์ที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นจนกระทั่งพนักงานเริ่มล้มป่วยจิตตกจนมีอาการทำร้ายตัวเองนี่คือกรณีศึกษาที่เราก็ยังเห็นในโลกปัจจุบันอยู่ถูกต้องไหมครับคำถามคือความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเราจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าแลกกับความทรหดขนาดนั้นเลยหรือเปล่าหากคุณเป็นคนที่ฝึกซ้อมร่างกายมาอย่างดีเพื่อวิ่งมาราธอนการวิ่งระยะทาง42กิโลเมตรดูเป็นไปได้และดูเป็นสิ่งที่ชาญฉลาดด้วยถ้าคุณฝึกซ้อมมาดีแต่หากผมอยากจะวิ่งมาราธอน42กิโลเมตรแล้วไม่เคยฝึกซ้อมร่างกายแล้วในวันแข่งจริงผมวิ่งจนถึงกิโลที่30ผมเริ่มไม่ไหวและผมฝืนต่อจนกระทั่งผ่านไปสักพักหนึ่งผมเจ็บปวดสาหัสกระดูกเข่าผมร้าวเส้นเอ็นผมฉีกขาด
ผมจะยังดูเป็นคนที่อดทนหรือแข็งแกร่งอยู่ไหมครับหรือผมดูเป็นคนที่บ้าบินคำตอบก็อาจจะแตกต่างกันไปครับประเด็นสำคัญก็คือหากคุณอยากประสบความสำเร็จความเข้มแข็งความแข็งแกร่งความทรหดเป็นสิ่งที่ต้องมีครับแต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าการปรับพื้นฐานครับตรงนี้สำคัญมากครับเรามาดูการฝึกฝนในรูปแบบของทหารนะครับเรามักจะคิดภาพถึงความทรหดที่ว่าคุณจะต้องถูกฝึกอย่างหนักต้องมุมานะจะต้องตื่นมาทำสิ่งที่ยากก่อนแน่นอนครับผมจะบอกว่ามันไม่ได้ผิดเลยแต่ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งจากการฝึกหน่วย Navy SEAL นักทำลายใต้น้ำจู่โจมเราจะเห็นหน่วย Navy SEAL ครับมีการฝึกที่ค่อนข้างหนักเข้มงวดว่ายน้ำเป็นหลักไมล์ทะเลว่ายน้ำข้ามเกาะวิ่ง10-20 กิโลมีการ PT OCOD มีเยอะไปหมดเลยเรามักจะเห็นภาพถึงความทรหดนั้นหนึ่งในนั้นก็คือสัปดาห์นรกแต่ทุกท่านครับหากเรามาลองภาพที่กว้างกว่านั้นก่อนที่ผู้รับการฝึกจะไปเผชิญกับความยากลำบากในช่วงเดือนแรกของหน่วยฝึกนักทำลายใต้น้ำจู่โจมจะมีช่วงที่เรียกว่า pre-training ครับก็คือการฝึกการสอนการปรับพื้นฐานก่อนที่จะไปเจอสถานการณ์จริงนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ยัดความท้าทายมาทีเดียวจบเลยแต่เขามีการปรับพื้นฐานมาตั้งแต่แรกแล้วและมันจะกลายเป็นปัญหาทันทีครับหากเรามองว่าความสำเร็จคือการมุมานะทำงานหนักหามรุ่มหามค่ำแต่ลืมไปว่ามันจะต้องมีช่วงที่เรียกว่าการปรับพื้นฐานให้กับตัวเองนั่นหมายความว่าโจทย์ที่ผมจะต้องทำให้คุณผู้ฟังได้รับไปก็คือคุณจะต้องมีช่วงปรับพื้นฐานไปตั้งแต่ระดับ mindset จนกระทั่งถึงการเห็นความหมายของชีวิตครับและนี่คือทั้งหมดที่เราจะมาพูดกันหากคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จยังจำได้ไหมครับสิ่งที่เราพูดถึงกันบ่อยมากคือ growth mindset และ grit เราจะมาขยายความทั้งสองสิ่งนี้กันก่อนและหลังจากนั้นคุณผู้ฟังจะรู้เลยครับว่าชีวิตเรามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็เพราะมันไม่ง่ายแหละครับมันถึงมีความหมายอย่างแรกครับ growth mindset เราจะมาพูดถึงสิ่งนี้กันว่าด้วยกรอบความคิดแบบเติบโตได้ก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากให้คุณผู้ฟังลองพูดกับตัวเองหน่อยครับว่าหากคุณจะต้องนิยาม growth mindset ออกมาให้สั้นๆคุณจะนิยามหรือพูดออกมาว่าอย่างไรพูดได้เลยครับการไม่ยอมแพ้การมองหาโอกาสการไม่โทษผู้อื่นการพยายามที่จะเติบโตการพัฒนาตัวเองเต็มไปหมดเลยถูกต้องไหมครับหากพูดถึงเรื่อง growth mindset แต่ทีนี้ผมลองขออนุญาตอธิบายในมุมที่คุณเข้าใจได้ง่ายที่สุด growth mindset คือกรอบความคิดที่มองว่าความท้าทายทำให้เขาเติบโตไม่ใช่ว่าความท้าทายคือภัยคุกคามนี่คือคำนิยามสั้นๆนะครับและผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจกันดีหากเรามาลองดูคำที่ผมนิยามงั้นแสดงว่าเวลาเราเจอความท้าทายเราเจอความยากลำบากเราก็ควรที่จะเผชิญหน้าเพื่อที่จะเติบโตกับมันแบบ100%เลยจริงหรือไม่คำตอบคือผมเองก็ยังตอบไม่ได้ครับแต่ทีนี้เรามาลองดูแบบนี้กันครับหากความท้าทายที่เรากำลังเจอไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนาไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็นเรายังควรที่จะไปเผชิญหน้ากับมันอยู่หรือเปล่าถ้าเรารู้แล้วว่าจริงๆไม่ต้องเผชิญหน้ากับมันก็ได้นี่คือคำถามที่น่าสนใจมากครับความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวจะมองว่าความท้าทายเป็นภัยคุกคามแน่นอนครับคนที่พยายามบ่นพยายามหลีกหนีปัญหาก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จซึ่งตรงนี้ทุกท่านเข้าใจกันดีแต่ในขณะเดียวกันก็ใช่ว่าคนที่มี growth mindset จะต้องรับมือกับความท้าทายไปเสียทุกเรื่องการยอมแพ้อาจไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นมี fixed mindset ก็ได้นั่นเองครับดังนั้นการเผชิญหน้ากับความท้าทายพร้อมทั้งการประเมินความสามารถของตัวเองที่สอดคล้องกับความเป็นจริงนี่คือการมี growth mindset ที่ถูกต้องครับอีกรอบนะครับการเผชิญหน้ากับความท้าทายพร้อมทั้งการประเมินความสามารถของตัวเองที่สอดคล้องกับความเป็นจริงนี่ต่างหากคือ growth mindset ที่ถูกต้องและผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับสมมติผมจะเข้าไปฝึกในหลักสูตร
รบพิเศษหน่วยหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีภารกิจหนึ่งที่มันยากมากก็คือการว่ายน้ำข้ามทะเลซึ่งมันก็ยากจริงๆนั่นแหละครับแต่ก่อนที่ผมจะไปเผชิญหน้ากับความยากถ้าผมไปด้วยความบ้าบิ่นผมไม่เคยเรียนว่ายน้ำเลยแต่ผมรู้สึกว่าผมจะต้องเผชิญกับความท้าทายผลลัพธ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือผมอาจจะจมน้ำตายผมอาจจะเป็นตะคริวผมอาจจะสำลักน้ำเสียสติแตกเจอฉลามแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรสิ่งนั้นเราคงไม่มองว่ามันเป็น growth mindset แต่มองว่ามันเป็นความบ้าบิ่นถูกต้องไหมครับแต่ในขณะเดียวกันหากผมจะต้องไปทำภารกิจในการว่ายน้ำที่มันยากมากเลยสิ่งที่ผมควรทำก็คือประเมินความสามารถของตัวเองดูซิว่าความสามารถของผมในตอนนี้พร้อมหรือเปล่ากับการไปลุยป่าฝ่าดงไปว่ายน้ำอะไรขนาดนั้นถ้าคำตอบคือไม่ผมก็ควรไปเรียนว่ายน้ำก่อนนั่นเองครับอย่าเพิ่งไปเผชิญโดยที่ไม่มีความสามารถผมมองว่าทุกท่านจะเริ่มเข้าใจ growth mindset มากขึ้นทีนี้มันเหมือนจะฟังและเข้าใจง่ายครับแต่ยังจำได้ไหมครับแค่ growth mindset มันยังไม่พอหากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเราก็จะมาพูดถึงตัวที่2ครับ on grit ว่าด้วยความทรหด grit แปลว่าความทรหดนะครับหากจะต้องแปลออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุดความทรหดคือความสามารถในการทำสิ่งที่ยากลำบากอย่างต่อเนื่องโดยไม่ถอดใจยอมแพ้ระหว่างทางแม้ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหนก็ตามอันนี้คือความทรหดครับแต่ทีนี้ผมจะตั้งคำถามที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่ผมพูดออกมาเมื่อกี้เราจำเป็นต้องมีความทรหดไปกับทุกเรื่องเลยหรือไม่และก่อนที่ผมจะตอบผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคอมเมนต์ให้หน่อยครับในฐานะที่ผมอยากจะได้คำแนะนำจากคุณผู้ฟังครับผมมีความฝันอย่างหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากทำมากเลยแล้วผมจะต้องมีความทรหดกับสิ่งที่ผมจะทำไปทุกเรื่องเลยหรือเปล่าครับลองตอบดูได้นะครับคุณอาจจะเห็นบางอย่างที่อยู่ในจิตใจของตัวเองยกตัวอย่างกรณีศึกษาครับยังจำเรื่องราวของจอร์แดนแมกแนร์เด็กวัยรุ่นอายุ19ก่อนหน้านี้ไหมครับที่เสียชีวิตจากการเป็นตะคริวสมมุติว่าจอร์แดนแมกแนร์กำลังอยู่ในทีมอเมริกันฟุตบอลแล้วกำลังซ้อมเอาเป็นเอาตายเลยแต่เขาเริ่มมารู้ตัวแล้วว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ปรารถนาที่จะเป็นนักกีฬาขนาดนั้นเขาอยากจะไปทำอย่างอื่นมากกว่าคำถามคือหากเด็กคนนี้เลือกที่จะถอนตัวระหว่างการฝึกการกระทำนี้จะเป็นสัญญาณว่าเขาเป็นคนไม่ทรหดหรือไม่ครับหรือว่าเขาเป็นคนกล้าหาญที่กล้าเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆทุกท่านคิดว่าอย่างไรครับหรือถ้าจอร์แดนแมกแนร์เด็กคนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะต้องตายแน่ๆหากจะยังฝึกต่อการถอนตัวจะทำให้เรามองว่าเขาเป็นคนไม่ทรหดหรือไม่ครับเห็นไหมครับบางคำถามคำตอบมันก็ดูคลุมเครือมากเลยแล้วบางคำตอบที่มันควรจะเป็นอาจจะดูขัดแย้งกับสามัญสำนึกทั่วไปของมนุษย์ดังนั้นการที่เราเติบโตได้แถมเรามีความทรหดทั้งสองอย่างนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นใช่หรือเปล่าคำตอบคือใช่ครับคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณจะมีโอกาสสูงขึ้นที่จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ต้องการมากกว่าคนที่ไม่มี growth mindset และไม่มี grit แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับยกตัวอย่างครับคุณผู้ฟังมี growth mindset มี grit แล้วคุณทำในสิ่งที่คุณรู้แล้วว่ามันต้องทำคุณอยากประสบความสำเร็จแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับคุณประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้แล้วคุณจะต้องพึ่งองค์ประกอบตัวอื่นที่มันสำคัญไม่แพ้กันเลยคุณมาถึงดอทหรือจุดเปลี่ยนชีวิตครับและตรงนี้ผมเองอาจจะยังไม่เคยพูดถึงสักเท่าไหร่และเราจะมาพูดถึงกันต่อไปนี้จะเป็นคีย์ตัวที่3นะครับก็คือ mentality ว่าด้วยความเข้มแข็งเราจำเป็นต้องเป็นคนที่ดูมั่นใจตลอดเวลาหรือเปล่าเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบากหากคุณเป็นคนที่มี growth mindset หากคุณเป็นคนที่มี grit เราจะมีภาพแบบนี้ครับคนที่เก่งเนี่ยเวลาเขาไปเจอความยากเขาจะต้องดูมั่นใจเขาจะต้องดูมีบารมีเขาจะต้องไม่กลัวแต่ตรงนี้ครับคุณจะตระหนักถึงคำถามนี้ที่ว่าเราจำเป็นต้องเป็นคนดูมั่นใจตลอดเวลาหรือเปล่า
คุณจะตระหนักถึงสิ่งนี้มากๆในวันที่คุณจะต้องเป็นผู้นำครับเพราะในวันที่คุณเป็นผู้นำสมมุติคุณเป็นผู้นำองค์กรคุณเริ่มมีผู้ตาม10คน20คนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับเราจะพยายามทำตัวเป็นคนที่ดูมั่นใจตลอดเวลาเพราะแน่นอนส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้นำเขามี growth mindset เขามีกริดอยู่แล้วครับแต่การที่พยายามเป็นคนที่มั่นใจตลอดเวลามันส่งผลดีมากกว่าผลเสียจริงๆหรือเปล่าเรามาดูสิ่งนี้นะครับมันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะเป็นคนที่ดูมั่นใจและดูแข็งแกร่งหากเขารู้ว่าเขารับมือกับสถานการณ์นั้นได้แต่ครับการทดสอบของชีวิตจริงๆแล้วมันจะเริ่มขึ้นเมื่อคนคนนั้นเริ่มรู้ตัวว่าอุปสรรคที่เขาเจอมันสูงกว่าศักยภาพที่เขามีในตอนนั้นตรงนี้ต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดความมั่นใจของมนุษย์จริงๆครับผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังในฤดูร้อนปี 2019 ครับหนึ่งในช่วงเวลาที่ผมได้พบกับบทเรียนชีวิตที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงเวลาที่ผมอยู่ในหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษของกองทัพก็คือหน่วยรบพิเศษนั่นแหละครับแน่นอนว่าผมอาจจะเคยเล่าในค่อนข้างหลายมุมแต่จะมีอยู่มุมหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่นักเพราะมันเชื่อมโยงกับด้านมืดของมนุษย์ดังนั้นถ้าคุณผู้ฟังอยากจะฟังจริงๆนะครับผมขอให้คุณตั้งใจฟังและคุณจะเห็นเลยว่าเบื้องลึกของมนุษย์มันมีความดาร์กบางอย่างที่ลึกๆเราก็รู้ว่ามันมีแต่เรามักจะแกล้งว่ามันไม่มีในช่วงเวลาที่คนครับต้องเข้ารับการฝึกแน่นอนว่าในระหว่างหลักสูตรทุกคนจะต้องเจอสภาวะที่ง่วงที่สุดเหนื่อยที่สุดและหิวที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจมากเลยก็คือในสภาวะความเครียดและความกดดันนั้นครับสิ่งที่มันจะผุดขึ้นมาคือสิ่งที่เราเรียกว่าสัญชาตญาณดิบคุณจะไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากการได้กินการได้นอนการได้ดื่มน้ำและคุณจะลืมไปเลยว่าคุณจะต้องดูแลทีมคุณจะต้องพยายามช่วยเพื่อนคุณจะต้องแบ่งสรรปันส่วนอาหารให้ดีคุณจะลืมเรื่องเหล่านี้ไปหมดเลยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากมากครับทุกท่านเวลาที่มนุษย์เจอความสภาวะที่เป็นวิกฤตแบบนั้น mentality ของพวกเขาจะถูกทดสอบเพราะบททดสอบหลายอย่างมันอยู่เหนือศักยภาพทั่วไปของมนุษย์ครับทีนี้บทเรียนที่คุณเจอเลยหาก mentality ของมนุษย์ไม่แข็งแกร่งพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะมีแต่ความเห็นแก่ตัวครับก็คือเราจะพยายามเอาอาหารเกินจากส่วนแบ่งเราจะพยายามปล่อยให้เพื่อนของเราไปเผชิญกับความเจ็บปวดโดยที่เราก็เห็นว่าเราควรช่วยแต่เราจะไม่ช่วยเพราะเราเหนื่อยช่วงเวลาวิกฤตเหล่านั้นคุณจะเจอสภาวะเหล่านี้ในตัวเองเยอะมากๆครับแน่นอนครับผมยังรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการควบคุมสัญชาตญาณดิบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าตั้งคำถามครับเมื่อถึงจุดหนึ่งนักเรียนที่จะสามารถจบหลักสูตรและผ่านการทดสอบไปได้จริงๆคือคนที่คุมสัญชาตญาณดิบนี้ได้นั่นหมายความว่าคนที่ขาดความสามารถในการคุมสัญชาตญาณดิบความเห็นแก่ตัวเหล่านี้ความเหนื่อยความง่วงความหิวจะไม่ผ่านบททดสอบในหลักสูตรนี้ครับไม่ลาออกเองก็จะถูกบีบบังคับให้ลาออกเพราะสุดท้ายงานที่พวกเขาจะไปทำมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องคัดคนให้โหดที่สุดให้เข้มงวดที่สุดนั่นเองครับคำถามที่ผมได้ถามในช่วงเวลานั้นก็คือคนแบบไหนกันที่จะยังสามารถรักษาความสุขุมไว้ได้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามคนเหล่านี้แม้จะต้องเจอช่วงวิกฤตเขาก็ยังรักษาวินัยประคองสติและยังคิดถึงส่วนรวมเป็นหลักเราจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะทำอะไรแบบนั้นได้คำตอบที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือคนที่ซื่อสัตย์ในจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองครับนี่คือบทเรียนที่ผมได้รับนะครับคนที่จะผ่านหลักสูตรที่มันยากไปได้จะไม่ใช่คนที่ทำตัวประมาณว่าโอ้เรื่องแค่นี้จิบจิบไม่ครับคนที่ทำตัวเองว่ามั่นใจกับสถานการณ์นั้นมากจนเกินไปคือคนแรกๆที่จะออกเวลาเขาเจอสิ่งที่มันอยู่เหนือศักยภาพของเขาแต่ในขณะเดียวกันคนที่ขี้กลัวหวาดกลัว
ก็คือเจอปัญหานิดๆหน่อยๆก็มีท่าทีว่าจะไม่เอาแล้วคนประเภทนี้ก็จะไม่จบเหมือนกันครับนั่นหมายความว่าการสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีแต่ตรงกลางนั้นก็คือคนที่ยอมรับในจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองคนเหล่านี้จะยอมรับความท้าทายที่ตัวเองกำลังเจอและเขาก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีกับสิ่งที่ตัวเองยังบกพร่องพวกเขาเป็นคนที่ไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะอยู่บนถนนหรือจะอยู่ในป่าดงดิบยกตัวอย่างครับในช่วงเวลาการฝึกนั้นผมจำได้เลยว่ามันไม่ง่ายเลย1 วันยาวนานมา1 ปี1 ชั่วโมงยาวนานเหมือนชั่วกับชั่วกันแต่สิ่งหนึ่งที่ mentality หรือ mindset ของคนเริ่มเปลี่ยนก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องทำตัวเองเป็นคนเข้มแข็งตลอดเวลาเราไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นคนมั่นใจตลอดเวลาหากคุณทำอะไรไม่ดีคุณก็ขอความช่วยเหลือสิขอความช่วยเหลือเขาและบอกไปเลยว่าคุณยังบกพร่องเรื่องนี้ช่วยผมหน่อยนี่แหละครับคือความเข้มแข็งที่มันควรจะเป็นในยุคปัจจุบันครับเพราะยังจำได้ไหมครับวันหนึ่งเมื่อมนุษย์มีอำนาจเริ่มได้เป็นผู้นำเขาจะพยายามทำตัวเป็นคนที่ดูมั่นใจตลอดเวลาแต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่เข้มแข็งจริงๆคือคนที่มีความสามารถในการยอมรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองรวมไปถึงมองความท้าทายที่เจอให้สอดคล้องกับความเป็นจริงดังนั้นการยอมรับตรงนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ไม่ได้เข้มแข็งเพียงแค่ร่างกายแต่รวมไปถึง mentality ภายในของตัวเองนี่คือหัวข้อที่3ครับจงยอมรับความจริงประเมินความจริงและทบทวนตัวเองให้สอดคล้องกับความเป็นจริงคุณผู้ฟังมี growth mindset คุณผู้ฟังมี grit คุณมี mentality แล้วว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงความมั่นใจจริงๆมันควรจะเป็นแบบไหนแนวโน้มความสำเร็จของคุณเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับในการที่คุณรู้3อย่างนี้ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับบางครั้งชีวิตก็จะส่งโจทย์ยากๆมาให้ถูกต้องไหมครับบางครั้งคุณอยากมีอิสรภาพในชีวิตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างวินัยตัวเองขึ้นมาอย่างไรถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้เราขอแนะนำโปรสุดพิเศษครับ Bundle Deal สมัคร2สัมมนาคู่กัน Emperor of Life และ Self Discipline Mastery รับส่วนลดบัตรละ 15% ทันทีครับไม่จำกัดว่าจะเลือกบัตร Silver หรือบัตร Gold และจำกัดสิทธิ์สำหรับ49ที่นั่งเท่านั้นนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @thelibrary หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับหากคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้คุณก็ควบคุมผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตได้เช่นกันและเวลามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ